10 แถม 1ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะครั้งแรกของชาวสุขสำราญจังหวัดระนองค่ะจะได้กินโดนัทสดๆจากเตาพิกัดอยู่ใกล้กับเทศบาลตำบลกำพวนนะคะไปซื้อไปชิมไม่ซื้อ10ก็ได้ซื้อเป็นชิ้นก็ชิ้นละ10 บาทจะซื้อ2ชิ้น3ชิ้นได้หมดเลยนะคะเดลี่โดนัทที่มีฮาลาลค่ะเซอร์ไว้กินเซอร์ไว้แจกก็หรือว่าทำบุญได้หลากหลายเลยนะคะก็จะมีเมนูโดนัทแล้วก็น้ำค่ะก็มีพนักงานคอยทำไปสั่งกันได้นะจ๊ะ1 กล่องนี้11 ชิ้น100 บาทแบงค์แดงจ้าลบมาจากโรงเรียนเห็นกล่องนี้คงจะวิดไว้นาดูเลยนะ